สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟนะคะคลิปนี้แม่แต่จะมาแจกฟรีแพทเทิร์นการถักซองใส่มือถือลายกะหรี่ปั๊บนะคะเนื่องจากช่วงนี้แม่แต่จะฝึกเขียนแพทเทิร์นจึงนำแพทเทิร์นที่ได้มาแจกให้ทุกท่านที่สนใจจะนำไปถักนะคะตอนนี้เป็นช่วงที่ฝึกเขียนแพทเทิร์นใหม่ผิดหรือถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะหรือถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะซองใส่มือถือชิ้นนี้ก็จะมีแพทเทิร์นที่เขียนออกมาง่ายๆแบบนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นส่วนของลายด้านล่างก็คือสัญลักษณ์ X แทนการถักควักธรรมดาและส่วนข้างบนที่เป็นระบายสีส้มตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนการถักลายกะหรี่ปั๊บนะคะเดี๋ยวแม่แต่ให้ดูชัดๆในส่วนที่เริ่มต้นของการถักซองใส่มือถือนะคะชิ้นนี้จะเริ่มต้นถักโซ่ขึ้นมา15โซ่จากนั้นถักด้วยลายควักธรรมดาวนขึ้นไป5รอบโดยในรอบแรกโซ่แรกกับโซ่สุดท้ายจะถักลงไป3หลักด้วยกันนะคะจากนั้นแถวที่2ถึงแถวที่5เราจะถักควักธรรมดาลงไปหลักละ1ครั้งนะคะจากนั้นก็เริ่มต้นถักลายกะหรี่ปั๊บที่แถวที่6และขั้นระหว่างลายกะหรี่ปั๊บด้วยการถักลาย X หรือควักธรรมดาหรือถ้างานชิ้นไหนต้องการให้ความห่างระหว่างลายมากขึ้นเราก็สามารถเปลี่ยนจากลาย X เป็นลายพอ1คอหรือการถัก F ได้นะคะงานชิ้นนี้แม่เตยก็จะถักลายกะหรี่ปั๊บด้วยกันทั้งหมด5แถวโดยระหว่างแถวมีการถักขั้นลายนะคะจากนั้นก็ถักปิดชิ้นงานด้วยการถักควักธรรมดาต่อกันอีก5แถวค่ะคลิปนี้แม่เตยจะถักตัวอย่างให้ดูในส่วนของการถักลายกะหรี่ปั๊บนะคะการถักตัวลายกะหรี่ปั๊บนะคะให้เราคล้องไหมพันที่ปลายเข็ม10ครั้งนะคะการคล้องไหมพันที่ปลายเข็มไม่ต้องดึงให้ปลายแน่นจนเกินไปนะคะจากนั้นก็ถักตามแพทเทิร์นนั่นก็คือเราจะข้ามไป2หลักไปถักลงที่หลักที่3นะคะถอดเข็มผ่านตัวลายกะหรี่ปั๊บนะคะจากนั้นให้เราถักล็อกลายไว้1ครั้งแล้วกลับมาถักด้วยลาย F หรือพอ1คอลงในช่องที่เราข้ามไปช่องละ1ครั้งก็จะเสร็จ1ช่วงลายนะคะทุกคนสามารถประยุกต์ลายกะหรี่ปั๊บจากแพทเทิร์นนี้ไปถักชิ้นงานอื่นๆได้ตามสบายเลยนะคะไม่ว่าจะถักซองใส่มือถือขนาดที่ใหญ่ขึ้นหรือถักกระเป๋าหรือชิ้นงานอื่นๆสามารถนำแพทเทิร์นนี้ไปประยุกต์ได้เลยนะคะไม่แต่ตั้งใจทำคลิปสอนฟรีถักโครเชต์และทำแพทเทิร์นเพื่อแจกฟรีก็ด้วยความคาดหวังว่าจะให้คนรักงานถักโครเชต์ทุกคนสามารถถักชิ้นงานออกมาใช้งานจริงๆได้และสามารถนำไปถักเพื่อทำขายเป็นรายได้เสริมประกอบเป็นอาชีพได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ